ไหว้พระในวันพุธวิหารวันพุธหลวงพ่อดวงดี มีหลวงพ่อดวงดี หลวงพ่อเศรษฐี ชั้นนะสี่ชั้นนะสี่โอ้เป็นพระนอนด้วยนะ ขออนุญาตถอดรองเท้าข้างบนนะ เพราะว่าฝนตก โอ้ลม ด้านหลังนะ ลมเย็นมากเหรอเป็นด้านหลังเหรอ พระนอนนี่คืออยู่หลังไปด้า เข้าน ห ไป น้าตรงนี้ ขออนุญาตครับ อ๋อติดพัดลม ขออนุญาตครับ ขึ้นไม่ได้กระสุน ต้องวิชาตัวบางหน่อย